วันนี้ทะเลให้อะไรเราที่กะลาสีเราไม่ได้แค่ทำอาหารแต่เราคัดสรรความสดส่งตรงจากเรือประมงพื้นบ้านตั้งแต่หมึกตัวใสปิ้งไปจนถึงปลาเนื้อหวานเราเลือกเฉพาะตัวที่สมบูรณ์ที่สุดเท่านั้นเพื่อให้คุณได้สัมผัสรสชาติแท้ๆของทะเลเกาะสีชังการได้เห็นวัตถุดิบคุณภาพดีผ่านมือชาวบ้านที่ใส่ใจคือจุดเริ่มต้นของความอร่อยที่ส่งต่อมาถึงจานโปรดของคุณภายในบรรยากาศร้านสุดชิลมาเกาะสีชังเมื่อไหร่แวะทานข้าวที่ร้านกะลาสีเกาะสีชังได้นะคะ